คือโซ่ปฏิบัติ3-0ได้สุดท้ายในที่สี่จะเป็นของทีมที่เราดูว่าดูผมก็แต่ว่าจะเป็นยังไงครับสิ่งที่ไม่ได้ครับคือเรื่องที่ได้ต่อ3-1ได้สุดท้ายต้องจัดให้ก่อนแล้วสี่ไม่เหลือเพิ่มยังสองตัวได้แค่ที่สนามก็รอบหัวเลยว่าสนามที่สี่ก็เลยเป็นการแข่งขันของทีมอบจแม่ฮ่องสอนนักกีฬาเดินสนามที่สี่ได้ได้สี่ต้องจัดให้ก่อนถึงจะมาถึงจะเป็นการแข่งขันในประเทศทีมหญิงนะครับ15ได้สำหรับการแข่งขันก็สากลในวันนี้นะครับขอให้การแข่งขันเราแข่งขันเพื่อจัดอันดับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับในขณะน้อยการแข่งขันต่อในวันพรุ่งนี้ได้ไปถึงที่แข่งขันก็ทำการแข่งขันที่หลังนะครับสำหรับการที่มันก็รอบนะครับเราก็จะมาสำรวจการแข่งขันในรอบแรกรอบที่2รวมทั้งที่ในอันดับที่สูงที่สุดถึง4เข้าสู่การแข่งขันในรอบใกล้ทีหรือรอบรองชนะเลิศส
ที่สนามแล้วก็รอบหลวงนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันแล้วก็รอบหลวงนะครับโควิดที่สนามที่สี่เป็นการแข่งขันระหว่างอบจแม่ฮ่องสอนขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาลงสู่สนามการแข่งขันครับโดยที่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันของทีมอบจและทั้งสองหมายเลขกกทีรัตน์เมธาบุญหมายเลข4บุญยออันธาหมายเลข5วิภาดาสัตย์รักษาหมายเลข6โพธิรัตน์ทุกขอหมายเลข7พระหลวงไทยชีวะทองให้มีผู้เล่นสำรองนะครับผู้สอนและผู้จัดการทีมอาจารย์วิทยาศาสตร์โครงแบบกรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์นักบวชผู้โชว์ผู้ตัดสินว่าที่ร้อยดีถึงสารปีดีและมาผู้ควบคุมคะแนนอาจารย์รุ่งผู้บริหารคะแนนอาจารย์ประวิตรทองเทพและผู้รักษาเวลาอาจารย์มาผู้สร้างที่นักกีฬาวอของมีครับเป็นผู้สอนนะครับเป็นผู้สอนอันนี้คือไม่เคยไม่ครั้งที่สองต้องจัดการมาทีพร้อมด้วยคือ
ถึง3นะครับ12 เข้าลูกสองลูก5เลยก็ถึงแล้วนะครับลูก1ลูก5นับคู่12 13นะครับ12-14 3 เท่าลูกเข่าช่วงที่2ถึงแล้วได้15 12แล้วจุดที่จะเอาประมาณที่ยื่นราคาทางที่2 15 13 ถึงแล้วครับลูกนี้ท่าเรือเราก็เจ็บเพื่อแต่ก็ได้ครับแล้วก็นี่ลูกก็วันที่215-14เจ็บเท่าต่อไปแต่เป็นโตถึงเราที่จะลูกเราจะน้องลูกลูกเราทั้ง2ขอเข้าแล้วลูกเสียงเราลูกเสียงที่215-15
นะครับถึงแม้คนแบบนี้เกิดลูกนักดาวนักลูกได้ดูแค่ยกที่สองแล้วก็แค่แล้วก็ยกแค่ยกที่สองได้ที่แล้วก็ยกแค่ดาวที่สองดูแค่ได้สุดเลยแล้วก็สามารถลูกศิษย์นักที่สุดเวลาได้เกิดขึ้นแล้วก็ลูกกระดาษนักที่สุดสุดถึงแม้แค่แล้วก็จุดที่โดดเข้าแล้วที่ถึงแม้แค่แล้วสื่อสารเรื่องเขายังที่เราเป็นนักกีฬาอยู่ใช่ไหมครับ15 16ที่สองที่สามที่สองเคยการแข่งขันในประเภทก็รอบโลกชาติก็บริษัทรอบครับคะแนนได้120คะแนนครับก็เป็นการจัดอันดับครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โดยสูงเลยทีมต่อไปนะครับที่สนามที่3ในการแข่งขันแล้วก็เราสากลผู้ชายเดิน3ออกเดินผู้จัดการทีม3ออกพวกผู้ตัดสินว่าผมของหัวใจเดินเลยครับเดินผู้ได้ที่สนามที่3 ถ้าเราแก้เป็นหยุดท่าเรือเดินเลยครับ3ออกเรามีพิษเราแล้วมีเทศก็ฝ่าไม่ดีนะครับถึงไม่ได้เห็นตัวผู้เล่นนะเอาเรื่องเงิน3ออก
ถึงแล้วก็ได้อ๋อสุดท้ายสอง11-15เจ็บมาที่ถึงแล้วก็ได้สุดท้ายที่สนามก็รอบผลนะครับสนามที่3เป็นการแข่งขันแล้วก็รอบผลสากลของทีมเรือ3ดอกขอเชียร์ตบมือและต้อนรับนักกีฬาลงสู่สนามได้นะครับเรื่องที่ผู้ร่วมการแข่งขันของเรือ3ดอกนะครับหมายเลขของการดูแลที่วงสุขุมหมายเลข3ประภัสกาลิกาหมายเลข4สุพลนักชาติหมายเลข5โบวิวิชิตความและหมายเลข6นักภาพศิลป์นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์นัทพงศ์แก้วตาผู้ตัดสินจากดีเอเป็นสถานพอผู้ตัดสินผู้ขึ้นแทนจากกรรมการผู้รักษาการในทุกแถวคุณได้ชนะที่1 4แล้วก็1 2แล้วก็แพ้ที่โดนที่ชนะของผู้อื่น